นี่คือกระถางที่เราทำไว้ใช่ไหมแล้วเราก็ใช้มาสักพักแล้วเราก็มีปัญหาตรงที่ว่าตอนแรกมันยุงไข่อะไรต่างๆเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะเก็บน้ำเยอะไประยะวันมันอาจจะเยอะไปก็เลยลดระยะลงมาเหลือแค่ข้างล่างพอปัญหายุงนั้นมันก็หายไปเพราะว่าเวลาที่น้ำมันแห้งอ่ะยุงมันก็ไข่ไม่ได้แล้วมันก็มีไซเคิลเนี้ยเกิดขึ้นทุกๆแบบ7วันอะไรเงี้ยทำให้กระถางเนี้ยเวิร์กแต่ว่ามันไม่เวิร์กตอนเติมน้ำเว้ยตอนที่มันแห้งอ่ะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันแห้งมันเลยเป็นปัญหาสำหรับชาวปลูกผักอย่างผมมากว่ามันแห้งเมื่อไหร่วะมันเรื่องใหญ่มากนะเราไม่ได้มีกระถางเดียวกันเนี่ยมองไปเราแบบเราสมมติต้องมี20กระถางเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องรดน้ำกระถางไหนผมก็เลยแบบเฮ้ยถ้างั้นผมต้องมีสิ่งที่เรียกว่า water level ผมต้องมีสิ่งที่เรียกแบบระดับน้ำอ่ะผมต้องรู้ให้ได้ว่ามันน้ำมันมีเท่าไหร่ผมก็เลยเฮ้ยถ้างั้นเบื้องต้นเลยจะเมคอะไรสักอย่างไปดูตามเน็ตก่อนว่ามันมีคนเขาทำหรือยังมันก็มีคนทำแล้วแต่ว่าไอ้แบบที่เขาขายนั่นน่ะอันนึงก็แบบบางทีก็30 บาทบางทีก็100นึงแบบต่อ1อันน่ะมันก็เป็นแบบโดมแล้วก็มีแท่งแดงๆขึ้นมาแบบบอกว่าเอ้ยน้ำเต็มนะไม่มีน้ำนะอะไรอย่างงี้ผมก็อยากได้แบบนั้นบ้างแต่ว่าอยากทำเองให้มันถูกก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราพิมพ์สัมมิติดีกว่าผมก็พิมพ์ขึ้นมาชิ้นหนึ่งชิ้นแรกเป็นนี้ผมก็คิดเอาเองว่าอันนี้มันน่าจะเหมือนทุ่นนะที่มันแบบลอยน้ำได้ใช่ไหมอันนี้คือเวอร์ชันที่1มั้งผมก็แบบเฮ้ยผมอยากจะทำเป็นทุ่นขึ้นมาแล้วก็ตรงก้านเนี่ยด้วยความที่เครื่องพิมพ์สัมมิติอ่ะมันพิมพ์แนวแกน Z ไม่ค่อยดีถ้างั้นผมต้องแก้ปัญหาโดยการแท่งยาวๆเนี่ยผมไปวัดไม้ลูกชิ้นแล้วก็เอามาโมเดลขึ้นมาแล้วปรากฏว่าไม้ลูกชิ้นมันยาวไม่พอว่ะเราต้องใช้ไม้ลูกชิ้น2อันโอเคถ้างั้นโมเดลชิ้นนี้ขึ้นมาด้วยตรงกลางเอาไว้ต่อระหว่างไม้2ชิ้นนี้แล้วผมก็ลองเว้ยเวอร์ชันที่1เนี่ยมันก็เวิร์กนะเว้ยเนี่ยมันเวิร์กเห็นปะมันใช้การได้จริงแต่ว่าพอรอไปสัก25นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะมันจะค่อยๆลงไปตึงอย่างนี้ไอ้พลาสติกข้างล่างเนี่ยมันจมน้ำเพราะว่าน้ำมันค่อยๆเข้าไปแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแค่เวอร์ชั่นเดียวนะเนี่ยผมลองเวอร์ชั่น1ปุ๊บมันเล็กไปเปล่าวะอินฟิลอะไรมีปัญหาอะไรเปล่าวะผมก็แก้เอาลองใหม่ลองอีกอุ๊ยสวยละหักก็อย่างที่เห็นนะครับดีไซน์อะไรที่มันมีหลายๆพาร์ทเนี่ยมันไม่เวิร์กล้างกระดานไอ้พวกนี้แบบสงสัยผมโอเวอร์เอนจิเนียร์ไปแน่ๆเลยว่ะมันมีอะไรที่มันแบบว่าเป็นพลาสติกที่มันแท่งตรงๆแล้วมันแบบ1คือมันต้องถูก2คือมันต้องกันน้ำยาวๆผมก็อะไรวะมีอะไรที่เป็นแบบนั้นไม้ลูกโป่งครับแล้วไม้ลูกโป่งมันถูกมากแบบเนี่ยมัดเนี้ย25 บาทหรือ50 บาทไม่รู้ว่าแบบมันถูกเสร็จปุ๊บผมก็โอเคถ้างั้นอะไรลอยๆวะมันต้องเป็นอะไรที่แบบสร้างมาเพื่อลอยแล้วผมก็แบบนั่งนึกมันคือทุ่นตกปลาในทุ่นเนี้ยทุกอันเนี่ยจะมีพลาสติกแบบนี้ชิ้นหนึ่งอยู่ตรงกลางปึ๊กไว้อยู่จริงๆมันเอาไว้แบบเกี่ยวกับเรื่องของเอ็นตกปลานั่นแหละไม่ได้เกี่ยวอะไรกับที่เราใช้ตอนนี้เนี่ยผมก็เล็งแล้วก็หมุนเข้าไปฟึ๊บนี่ก็ได้มาอย่างงี้ใช่ปะแล้วเดี๋ยวไปลองกับกระถางที่ผมทำมาเลยสีนี้คือไล่กระเจี๊ยบของผมเองนะครับนี่ฮะสมมุติเนี้ยผมก็ดันมันลงไปสุดเลยพอสุดปุ๊บอันนี้จะเป็นการคาลิเบรต0โอเคไหมเซต default คือให้รู้ว่าถ้าลงมาตรงนี้คือน้ำหมดแล้วใช่แล้วผมก็ตัดเลยนี่แล้วสังเกตไหมพอผมกดปุ๊บมันขึ้นมานิดนึงยังไม่แห้งน้ำเหลือนิดนึงใช่แล้วคุณดูอย่างต้นนี้คุณลองกดต้นนี้เอานิ้วกดลงไปเห็นไหมเราก็รู้ว่าต้นนี้ยังไม่แห้งสำหรับผมนะเรื่องนี้มันสำคัญมากเลยการที่คนที่ดูแลสวนสามารถใช้สายตาสอดไปทีเดียวแล้วรู้เลยว่าต้องดูแลต้นไม้กระถางไหนต้นไหนเนี่ยอันเนี้ยสำคัญมากๆและอินดิเคเตอร์เนี้ยจะเป็นส่วนสำคัญมากๆของสวนแห่งนี้เลยครับที่จะทำให้พวกเราสามารถดูแลต้นไม้เหล่านี้ได้อย่างแบบตามที่มันต้องการจริงๆคือท่อ PVC เนี้ยมันทะลุชั้นบนไปถึงข้างล่างเลยเข้าใจไหมอันนี้สาเหตุที่มันต่ำเพราะว่ามันไม่มีน้ำนั้นเนี่ยเติมน้ำให้ดูหน่อยได้ไหมเติมน้ำให้ได้โอเควิธีเติมน้ำก็ประมาณนี้นะฮะน้ำนั้นก็เป็นน้ำฝนนะครับก็คือได้มาฟรีแล้วมันสำคัญด้วยผมจะบอกให้ว่าทำไมเราต้องใช้น้ำฝนลดทำไมผมเอาน้ำก๊อกมาลดปุ๊บแล้วมันทำให้สวนผมเจ๊งเพราะว่าในน้ำประปามันมีคลอรีนซึ่งพอถ้าเกิดเราเอาน้ำคลอรีนมาลดต้นไม้เลยโดยที่เราไม่วางทิ้งไว้ให้มันปรับสภาพให้คลอรีนมันหายไปก่อนเนี่ยเวลามันโดนไมโครบต่างๆที่อยู่ในดินที่มันแบบมันก็เป็นเชื้อปะวะมันก็ตายหมดเลยโอ้โหอุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งนานอะไรเงี้ยโอเควิธีการลดน้ำก็ง่ายมากคือตอนแรกผมคิดเอาไว้เห็นไหมคุณเห็นไหมผมมี2ท่อนั่น
เพราะว่ารุ่นก่อนอ่ะอันเนี้ยเป็นอินดิเคเตอร์ผมตั้งแต่รุ่นโอ้โหมาโวแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอินดิเคเตอร์สมัยก่อนคือไม่เวิร์กใช่ไหมไม่เวิร์กเป็นโฟมเปล่าๆไงไม่เวิร์กแล้วไอ้ฝั่งนี้ผมกะว่าไอ้ฝั่งนี้เติมน้ำฝั่งนี้อินดิเคเตอร์ก็นะไม่เวิร์กว่ะเหลืออันเดียวดีกว่าจะได้เป็นมินิมอลพอสมมติเอาออกปุ๊บเราก็เติมน้ำรูเดียวกันเลยนะครับนี่แหละอ๋อเติมวันนี้เหรอไม่ได้เติมลงดินเหรอไม่เราห้ามเติมลงดินเพราะว่าไม่งั้นน่ะเดี๋ยวพวกจุลินทรีย์อะไรที่มันแบบว่าอยู่ที่รากมันไหลลงไปข้างล่างหมดเลยการรดน้ำต้นไม้ที่มีประสิทธิภาพที่สุดเขาเรียกว่า bottom feed ก็คือว่าการที่ต้นไม้ลงไปหาน้ำเองจากข้างล่างใต้ดินอันนี้ก็เปรียบเทียบเสมือนกันก็คือน้ำมันอยู่ข้างล่างแล้วมันก็ต้นไม้ก็ลงไปหาเองเกิดแล้วมั้งล้นแล้วเชี่ยล้นแล้วนี่หว่าโอ้โหเลยนี่คือตัวอย่างเติมล้นนะครับฝนตกมาหนักก็มันก็ออกเองนะครับอันนี้แล้วก็ใส่ตึ๊บเนี่ยมันไม่แค่เห็นไหมผมว่าแล้วผมไม่ชอบอันนี้จริงๆด้วยงั้นเดี๋ยวเราแก้กันอันนี้ไม่เวิร์กนะครับยาวๆแบบนี้ไม่เวิร์กเพราะว่าอะไรเห็นปะมันไม่เต็มท่อมันเล็กเกินมันเล็กไปเราจะเปลี่ยนรุ่นนะครับเราเปลี่ยนรุ่นเป็นอันแบนแทนผมจำได้ว่าผมชอบรุ่นนี้นะจริงๆผมสั่งรุ่นนี้ไปแหละผมซื้อมาทุกรุ่นเลยเว้ยเพราะอันนึง4 บาทเองผมเลยแบบเหมาร้านครับพี่มีกี่รุ่นเอามาให้หมดอะไรเงี้ยเป็นนักตกปลาเหรอครับเปล่าเป็นชาวสวนเวลาใช้มันจะมีคว่ำกับหงายใช่ปะข้างบนมันหนากว่าใช่ปะแล้วข้างล่างมันเป็นเหมือนจรวดผมก็เอาจรวดขึ้นเพราะว่าเราจะโดนน้ำจากข้างล่างมากกว่าข้างบนอยู่แล้วเพื่อให้มันลอยได้มากที่สุดมาวัดค่า default ใหม่ปึ้งหย่อนลงไปตัดน้ำมีแค่นี้เหรอเซน2 เซนมากประมาณนั้นใช่เพราะว่าผมเปลี่ยนใหม่ละตอนนี้น้ำสามารถใส่ได้แค่นี้แหละให้ยุงมีเวลามาไข่ได้น้อยมากน้อยมากยุงแทบไข่ไม่ได้เลยแต่ทางกับการถ้าฝนไม่ตกเราก็ต้องคอยรดน้ำแบบสัปดาห์ละครั้งอะไรอย่างนี้ใช่สัปดาห์ละครั้งก็ไม่แย่นะเว้ยไม่แย่คนอื่นใครดูพอบอลเพนเบลแล้วปลูกตามคุณไปถึงไหนแล้วนะครับมาแชร์กันในคอมเมนต์ด้วยผมอยากรู้เหมือนกันโอเคแล้วเจอกันครับ